สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้จะมาเปลี่ยนถ่านรีโมทนะฮะของรถ Ion V นะฮะรถ Ion V ของผมใช้มาอยู่ประมาณปีกว่าแล้วนะฮะตอนนี้แบตน่าจะใกล้หมดนะมันขึ้นเตือนอยู่ที่หน้าจอนะฮะว่าให้เปลี่ยนแบตเตอรี่แต่ตอนที่มันขึ้นเตือนที่หน้าจอเนี่ยมันขึ้นแป๊บเดียวนะฮะตอนที่เราปลดล็อกรถแล้วก็ตอนเข้าไปในรถแป๊บเดียวเลยประมาณสักไม่ถึง5 วินาทีนะแล้วมันก็หยุดไปเท่าที่ค้นข้อมูลมาเนี่ยมันน่าจะใช้ถ่าน CR 2032นะฮะถ่านตัวนี้มีขายทั่วไปนะวิธีการนะมันจะมีรอยบากเล็กๆเดี๋ยวเปิดไฟหน่อยมองไม่ค่อยเห็นมันจะมีรอยบากเล็กๆตรงนี้นะแล้วเราก็ใช้พวกไขควงปากแบนอันเล็กๆเหมือนไขควงวัดไฟอะไรอย่างเงี้ยนะฮะค่อยๆแย่เข้าไปแล้วก็ค่อยๆงัดนะฮะอันนี้ดีกว่าครับอันนี้เป็นที่เราเคยใช้งัดเปิดพวกตอนซ่อมพวกแบตเตอรี่ power bank อะนะฮะมันน่าจะดูดีกว่าเดี๋ยวลองงัดดูโอ้ตูดเย็นแน่นอนดูค่อยๆเพเยอออกมาแล้วยากมันยากตอนงัดนี่แหละงัดให้มันไม่พังเนี่ยทำยังไงเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่อ่ะมันดังแก๊กหลุดแล้วนะแต่ว่ามันก็ยังกลับเข้ามาใหม่นี่โอเคโอ้มันก็แน่นอยู่นะฮะเปิดมาเป็นอย่างนี้นะก็เย็นนิดหน่อยนะฮะแหมมันช่วยไม่ได้จริงๆมันพลาสติกนะแข็งจริงๆเลยถ้าใครปราณีตกว่านี้นะมีฝีมือกว่านี้น่าจะทำได้ดีกว่านี้นะอันนี้ขั้วลบนะฮะเดี๋ยวก็แกะมันออกมามันคือ Panasonic CR 2032นะโอเคเปลี่ยนเลยนะครับถ่านใหม่นะเมื่อกี้มันหงายไว้นะครับก็ใส่กลับเข้าไปที่เดิมจากนั้นก็ประกบกลับเลยไม่มีอะไรมากทรงมันได้อยู่แล้วนะฮะปึ๊บเรียบร้อยเยอะนิดหน่อยตรงนี้นะฮะแล้วก็ตรงตูดมันโอเคเดี๋ยวลองเปิดดูจะได้ยินเสียงไหมอันล็อกได้โอเคง่ายๆประมาณนี้นะฮะในการเปลี่ยนถ่านนะถ้าไม่ห่วงเรื่องริ้วรอยที่ตัวรีโมทนะก็ทำได้เองเลยนะฮะงัดตามที่เห็นกันไปแต่ก็ถ้าใครมีฝีมือหน่อยก็น่าจะเนียบกว่านี้นะโอเคประมาณนี้ฮะเปลี่ยนถ่านเรียบร้อยจบฮะไม่ต้องเสียเงินไปที่ร้านครับ